ลองนึกภาพตามดูนะคะคือแบบว่าคุณกำลังยืนอยู่ในงานปาร์ตี้สุดหรูงานหนึ่งที่แสงสียิ่งใหญ่มากอืมฮึทุกคนในงานกำลังชนแก้วฉลองกันอย่างสนุกสนานเลยเพราะว่ามีข่าวดีประกาศออกมาแทบจะทุก10นาทีใช่ครับแบบโบรกเกอร์ทุกสำนักก็ยืนยันว่าปาร์ตี้นี้จะจัดไปอีกยาวๆแน่นอน แต่ว่าถ้าคุณบังเอิญหันไปมองที่ประตูหลังของงานคุณกลับเห็นคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นคนที่กระเป๋าหนักที่สุดในงานเนี่ยกำลังหอบเงินสดก้อนโตวิ่งหนีออกไปทางประตูหลังอย่างเงียบ โอ้โห เป็นภาพที่ย้อนแย้งกันมากเลยนะฮะ ใช่ไหมล่ะคะวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกของกระแสเงินจริงที่กราฟราคาแท่งเทียนปกติไม่ได้บอกเราครับผม เพราะว่าข้อมูลที่เรามีในมือวันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการวิเคราะห์หุ้น STA หรือสี่ตั้ง Agro Industry ประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2026 ค่ะอืม ซึ่งมันกำลังบอกเล่าเรื่องราวสองด้านที่ขัดแย้งกันอย่างมีนัยสำคัญมากๆเลยนะครับ ใช่ค่ะด้านหนึ่งคือบทวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานและข่าวล่าสุดที่ดูสว่างไสวมากแต่อีกด้านคือบทความเจาะลึก Tick Intelligence จาก9 Stock Community ที่แบบกำลังส่งสัญญาณเตือนภัยแบบเงียบเอาจริงๆ ความขัดแย้งตรงนี้แหละครับคือจุดที่น่าสนใจที่สุดเลย การที่เราเอาข้อมูล2ชุดที่สวนทางกันมาวิเคราะห์มันบังคับให้เราต้องฝึกคิดวิเคราะห์แล้วก็ตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเห็นบนหน้ากระดานเทรดทั่วไปครับๆคือเราไม่สามารถเชื่อแค่พาดหัวข่าวได้อีกต่อไปแล้วแต่เราต้องเจาะลึกลงไปถึงกลไกของมันว่าใครกำลังทำอะไรแล้วก็ทำไปทำไมครับ โอเคค่ะงั้นเรามาเริ่มแกะรอยจากหน้าฉากที่เป็นภาพฝันอันหอมหวานกันก่อนดีกว่าได้เลยค่ะ ช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนสิงหาคมนี้ ราคาหุ้น STA ถือว่าร้อนแรงมากเลยนะคะ ร้อนแรงจริงๆครับใช่แบบบางวันเนี่ยบวกทะลุ 7%เลยโบรกเกอร์ชั้นนำอย่าง Financial Cyrus หรือว่า Yuanta แล้วก็ Globex ประสานเสียมเชียร์ซื้อกันหมดเลยค่ะ เชียร์กันยกแผงเลย แถมให้ราคาเป้าหมายไปไกลถึงกรอบ 22 บาทต่อหุ้นเลยนะคะ คือปัจจัยพื้นฐานมันดูดีขนาดนั้นเลยเหรอคะ คือถ้ามองในมุมของปัจจัยพื้นฐานเพียวๆนะครับต้องยอมรับว่ามันมีเหตุผลรองรับความมั่นใจนี้อยู่ครับยังไงบ้างคะกลไกหลักๆเลยมันมาจากราคายางอ้างอิง TSR20 ในตลาดไซคอมที่สิงคโปร์ครับ อ๋อตลาดสิงคโปร์ใช่ครับ ตอนนี้ราคาพยายามทรงตัวเหนียวแน่นมากเลยครับ คือยืนอยู่เหนือระดับ 215ถึง220 เซนต์ต่อกิโลกรัม ถือว่าสูงอยู่นะคะ สูงครับ และสาเหตุที่มันยืนระยะได้เนี่ย ก็เพราะภาวะอุปทานตึงตัว หรือที่เราเรียกว่า tight supply นั่นเองครับ อธิบายคำว่า tight supply เพิ่มอีกนิดได้ไหมคะสำหรับบางคนที่อาจจะนึกภาพไม่ออก ได้ครับ คือผลผลิตจากประเทศผู้ส่งออกหลักอย่างไทยและก็อินโดนีเซียเนี่ย มันมียอดที่จำกัดครับ พูดง่ายๆคือของมีน้อยลง ของขาดตลาด ใช่ครับ เมื่อของมีน้อยลงแต่ความต้องการซื้อยังคงที่หรือเพิ่มขึ้น ราคามันก็ต้องส่งตัวอยู่ในระดับสูงเป็นธรรมดาครับ เข้าใจเลยค่ะ แบบกฎของ demand supply ปกติเลย ถูกต้องฮะ นอกจากนั้นเนี่ยธุรกิจปลายน้ำอย่างบริษัทลูก STGT ที่เขาทำถุงมือยาง ก็เริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวด้วยนะครับ อ๋อ ถุงมือยาง ซึ่งตามหลักแล้วการฟื้นตัวตรงนี้มันช่วยกระจายความเสี่ยงให้พอร์ตโฟลิโอของบริษัทแม่ได้อย่างดีเลยครับ ฟังดูเหมือนกลไกตลาดกำลังเข้าทาง STA แบบสุดๆเลยนะคะเนี่ย ใช่ครับ ดูดีไปหมดเลย แต่ว่าที่ฉันคิดว่าพีคที่สุด แล้วก็น่าจะเป็นจุดขายหลักที่ทำให้โบรกเกอร์เขามั่นใจกันมากๆเนี่ยคือเรื่องของมาตรฐาน EUDR หรือเปล่าคะ กฎหมายสินค้าปลอดการตัดไม้ทำลายป่าของยุโรปใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ คือฉันชอบเปรียบเทียบแบบนี้นะคะ ลองนึกภาพว่าตลาดยุโรปตอนนี้เนี่ยเหมือนงานปาร์ตี้สุดเอ็กซ์คลูซีฟที่เพิ่งจ้างการ์ดหน้าประตูมาใหม่แล้วก็เข้มงวดสุดโหการ์ดดุซะด้วย ๆดุมากค่ะ กฎของเขาคือถ้าคุณพิสูจน์ไม่ได้ว่าสินค้าของคุณใสสะอาด คือไม่ได้ไปตัดไม้ทำลายป่ามา คุณห้ามเข้างานเด็ดขาดเลยค่ะ ต้องมีหลักฐานชัดเจน ซึ่งการจะพิสูจน์ได้เนี่ยแปลว่าคุณต้องมีระบบตรวจสอบย้อนกลับ หรือที่เรียกว่า traceability ย้อนไปจนถึงสวนยางแต่ละแปลงได้เลยนะคะ ซึ่งการทำระบบ traceability ระดับนั้นเนี่ย เอาจริงๆ มันต้องใช้เงินทุนแล้วก็เทคโนโลยีมหาศาลมากเลยนะครับ ใช่ไหมล่ะคะ คือผู้เล่นรายย่อยหรือว่ารายกลางเลยตลาดเนี่ยแทบจะทำไม่ไหวเลยครับ ทุนไม่ถึง ถูกต้องเลยค่ะ และนั่นก็ทำให้ STA เนี่ยเหมือนเป็นคนที่ถือบัตร VIP ใบเดียวในมือ ที่แบบสามารถเดินผ่านการ์ดเข้าไปในงานปาร์ตี้ยุโรปได้แบบหล่อๆ100%เลย ในขณะที่คู่แข่งคนอื่นๆ ก็ถูกทิ้งให้ยืนงงอยู่หน้างานไป ใช่ค่ะ เข้าไม่ได้ไงคะ
การที่คู่แข่งหายไปแบบนี้มันแปลว่า STA จะมีอำนาจต่อรองราคาหรือ pricing power เหนือลูกค้าทันทีเลยนะคะ จะขอขึ้นราคาก็ทำได้ เพราะลูกค้าในยุโรปไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว อืมเป็นความได้เปรียบแบบเห็นๆเลย นี่มันภาพของความได้เปรียบแบบเบ็ดเสร็จชัดๆเลยนะคะเนี่ย คือกลไกเรื่อง pricing power จากบัตร VIP ยุโรปเนี่ยเป็นเรื่องจริงครับแต่สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ก็คือ นี่แหละคือความอันตรายของการหลงรักสตอรี่พื้นฐานมากเกินไปครับ อ้าวทำไมล่ะคะ บัตร VIP มันก็ดูการันตีรายได้นี่คะ เพราะว่าต่อให้คุณมีบัตร VIP ยุโรปธุรกิจยางก็ยังคงเป็นสินค้าโภคภัณฑ์หรือ commodity อยู่ดีครับ อ๋อ มันมีความผันผวนตามธรรมชาติติดมาด้วย ถูกต้องครับ ความเสี่ยงมันไม่ได้หายไปไหน ราคายางล่วงหน้าก็ยังคงเปราะบางต่อสภาพเศรษฐกิจมหาภาค สภาพภูมิอากาศก็ยังคาดเดายากครับ พวกภัยแล้งอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่ฮะภัยแล้งเอลนีโญหรือว่าฝนตกหนักแบบลานีญาพวกนี้กระทบปริมาณน้ำยางดิบได้เสมอเลย จริงด้วยค่ะ เราคุมฟ้าฝนไม่ได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าจีนกับมาเลเซียก็ไม่ได้หยุดนิ่ง พวกเขามีข้อได้เปรียบเรื่องต้นทุนการผลิตในมิติอื่นๆ ที่พร้อมจะดั้มราคาสู้ในตลาดที่ไม่ได้แคร์มาตรฐานยุโรปด้วยครับ อ๋อ คือถึงเข้ายุโรปไม่ได้เขาก็ไปตีตลาดอื่นด้วยราคาที่ถูกกว่าแทน ใช่ครับ ปัจจัยแวดล้อมพวกนี้แหละครับที่พร้อมจะเข้ามาบิดเบือนกำไรได้ตลอดเวลา โอ้โห และนี่แหละค่ะคือจุดเปลี่ยนสำคัญของการเจาะลึกของเราในวันนี้ ยังไงครับ ก็คือถ้าปัจจัยพื้นฐานมันดีระดับ VIP มี pricing power หรูหราขนาดนั้น ทำไมข้อมูล Tick Intelligence จาก9 Tech ถึงบอกเราว่ามีคนกำลังแอบหนีออกจากงานปาร์ตี้ทางประตูหลังคะ นั่นสิครับมันย้อนแย้งกันมาก ก่อนอื่นเลยขอให้ช่วยเคลียร์กลไกตรงนี้ก่อนได้ไหมคะทำไมการดูกราฟแท่งเทียนปกติ หรือพวกอินดิเคเตอร์ยอดฮิตถึงไม่พอ แนวคิดเรื่อง Tick Data หรือการดูกระแสเงินจริง มันทำงานยังไงคะ ได้เลยครับ ลองนึกถึงกราฟแท่งเทียนปกติก่อนนะครับ ค่ะ กราฟเขียวๆแดงๆทั่วไป ใช่ฮะ กราฟแท่งเทียน1วันเนี่ยมันคือบทสรุปของทั้งวันครับ มันบอกเราแค่ว่าวันนี้เปิดราคาเท่าไหร่ ปิดเท่าไหร่ สูงสุดต่ำสุดแค่ไหน ก็บอกแค่หัวกับท้าย ใช่ครับ แต่มันไม่ได้บอกเรื่องราวระหว่างทางเลย ว่าเกิดการต่อสู้กันยังไงบ้าง ส่วนพวกอินดิเคเตอร์อย่าง RSI หรือ MACD มันก็แค่เอาข้อมูลราคาปิดพวกนั้นแหละ มาคำนวณทางคณิตศาสตร์ซ้ำอีกที แปลว่ามันก็บอกไม่ได้ว่าระหว่างวันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถูกต้องครับ มันบอกไม่ได้เลยว่า ใครเป็นคนเคาะซื้อหรือเคาะขาย ซื้อไม้ใหญ่หรือว่าซื้อไม้เล็ก ฮะ แต่ Tick Data เนี่ยมันคือการเจาะลงไปดูใบเสร็จรับเงินของทุกๆการซื้อขายที่เกิดขึ้นในระดับเสี้ยววินาทีเลยครับ ทุกครั้งที่มีคนตัดสินใจโยนซ้ายหรือเคาะขวาจะเกิด1ติ๊กขึ้นมาครับ เดี๋ยวนะคะ แปลว่าเรากำลังเข้าไปดูระดับจุลภาคเลย ว่าไม้ที่จับคู่กันแต่ละไม้ มันเป็นแรงซื้อที่ตั้งใจ หรือว่าเป็นแรงขายที่ตั้งใจทิ้งของถูกไหมคะ ใช่ครับ ถูกต้องเป๊ะเลย และตัวเลขของ STA วันนี้เนี่ยมันน่าตกใจมากครับ มันฟ้องอะไรเราบ้างคะ วันนี้มีการซื้อขายทั้งหมด 3,581 ติ๊กส์ครับ ปริมาณรวมเนี่ยอยู่ที่ 24.5 ล้านหุ้น ก็ดูเยอะปกตินะคะสำหรับหุ้นที่กำลังมีข่าวดี ดูเผินๆอาจจะใช่ครับ แต่พอเราแยกใบเสร็จออกมาดูกลับพบว่าสัดส่วนที่เป็นการเคาะซื้อหรือ buy ratio เนี่ยอยู่ที่แค่ 32.3% เท่านั้นครับ ฮะ เดี๋ยวนะคะ แค่ 32.3% เองเหรอคะ ใช่ครับ น้อยมาก ตามปกติแล้วถ้า buy ratio ต่ำกว่า 45% นี่คือฝั่งขายกำลังคุมเกมอยู่เลยนะคะ แปลว่ามีคนจงใจโยนของขายใส่ฝั่งบิดอย่างหนักเลยสิคะแบบนี้ แรงขายกดดันราคาอย่างหนักเลยแหละครับ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เราจะฟันธงได้ยังไงคะว่านี่คือการหนีตายของรายใหญ่ มันอาจจะแค่เป็นกองทุนสักกองหนึ่งปรับพอร์ตปกติ หรือรายย่อยเทขายทำกำไรกันเองหรือเปล่าคะ เราแยกรอยเท้าของ Smart Money ออกมาได้ยังไงคะ เป็นข้อสงสัยที่สมเหตุสมผลมากเลยฮะ วิธีที่ระบบ Tick Intelligence เขาใช้คัดกรอง Smart Money หรือว่าพวกนักลงทุนสถาบันและรายใหญ่ออกมาจากรายย่อยเนี่ยเขาดูจากกลไกของขนาดครับ ขนาดของไม้ที่เคาะหรอคะ ใช่ครับ หรือที่เรียกว่า volume ต่อทิกนั่นเอง รายย่อยอย่างเราเนี่ยเวลาซื้อขายเต็มที่ก็อาจจะหลักร้อยหลักพันหุ้นต่อไม้ถูกไหมครับ ใช่ค่ะ เคาะกันทีละ1,000-2,000 หุ้น ถ้าทิกไหนมีขนาดใหญ่กว่าค่าเฉลี่ยถึง 2 เท่าขึ้นไป นั่นก็คือตั้งแต่ 13.7 พันหุ้นต่อการเคาะ1ครั้งเนี่ยเราจะถือว่านี่คือพฤติกรรมของ Smart Money ครับ อ๋อ เพราะรายย่อยแทบจะไม่มีกำลังพอที่จะโยนไม้ใหญ่ขนาดนี้ได้ถี่ๆแน่ๆ ถูกต้องเลยครับ และเมื่อเราปรองเอาเฉพาะไม้ใหญ่ระดับนี้มาดูนะครับ จุดพีคก็ปรากฏเลยฮะ เจออะไรคะ
วันนี้ Smart Money มีสถานะขายสุทธิสูงถึง 6.1 ล้านหุ้นครับ โอ้โห 6.1 ล้านหุ้นที่สาดออกมาแบบเจาะจง นี่ไม่ใช่รายย่อยตกใจขายแล้วล่ะค่ะ ไม่ใช่แน่นอนครับ แถมในข้อมูลเนี่ยยังมีระบุถึง Big Lot ซ้ำขายที่โผล่มาเพียบเลยด้วยนะครับ มีบิ๊กล็อตด้วยเหรอคะ มีครับ มีการโยนขาย 500,000 หุ้นที่ราคา 20 บาท 20 สตางค์ แล้วก็อีก 370,000 หุ้นที่ราคา 20 บาท 50 สตางค์ด้วยครับ ทำไมรายใหญ่ถึงเลือกใช้วิธีนี้คะ ทำไมเขาต้องทิ้งร่องรอยไว้ด้วยบิ๊กล็อตใหญ่ขนาดนี้ด้วย ก็เพราะไซส์ของเงินพวกเขาใหญ่เกินกว่าจะซ่อนได้มิดไงครับ อ่าฮะ เวลากองทุนหรือว่ารายใหญ่ต้องการระบายของหลักล้านหุ้นเนี่ย ถ้าเขาโยนขายทีเดียวในกระดานปกติ ราคาหุ้นมันจะร่วงพรูดลงมาเลยครับ จนเขาเองนั่นแหละที่จะขาดทุน หรือว่าได้ราคาที่ไม่ดี อ๋อ ก็เลยต้องค่อยๆ ปล่อยของ ใช่ครับ พวกเขาเลยต้องทยอยรินขาย หรือไม่ก็ใช้การทำบิ๊กหลอตนอกกระดานปกติ เพื่อไม่ให้มันไปกระทบราคาหน้ากระดานมากเกินไปครับ แต่วันนี้ร่องรอยมันชัดมาก ชัดยังไงคะ เพราะว่าบิ๊กหลอตฝั่งซื้อเนี่ยกลับมีแค่ 311,700 หุ้น ที่ราคา 19.80 บาทครับทำให้ Big Lot Buy Ratio เหลือแค่ 28.3% เท่านั้นเอง โห ตัวเลขมันฟ้องชัดเลยนะคะ ครับ มันเป็นการยืนยันด้วยกลไกของตัวเลขเลยว่ารายใหญ่ต้องการออกของ ไม่ใช่แค่การปรับพอร์ตเล็กๆ น้อยๆ แน่นอนฮะ คือมันย้อนแย้งกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่รับรู้เลยนะคะ ข่าวหน้ากระดานบอกให้ซื้อโบรกเกอร์เชียร์ซื้อปัจจัยพื้นฐานบอกว่ามีบัตร VIP อืม แต่พอชำแหละใบเสร็จรับเงินออกมาดู กลับกลายเป็นว่ารายใหญ่กำลังทยอยรินขายของออกแบบเนียน เนียนมากครับ ๆ นี่คือสิ่งที่คุณจะไม่มีทางรู้เลยนะคะ ถ้าดูแค่กราฟราคาแท่งเทียนปกติ แล้วเรื่องนี้มันอธิบายจิตวิทยาตลาดตอนนี้ยังไงได้บ้างคะ ถ้าจะอธิบายเรื่องจิตวิทยาตลาด เราต้องดึงเครื่องมืออีกตัวมาใช้ครับ คือตัว VWAP หรือ Volume Weighted Average Price ตัวนี้ทำงานยังไงคะ ตัวนี้สำคัญมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เอาราคาเฉลี่ยมาหารด้วยเวลา แต่มันคือราคาเฉลี่ยที่ถ่วงน้ำหนักด้วยปริมาณหุ้นที่ซื้อขายจริงครับ พูดยังไงคือเป็นราคาต้นทุนที่คนส่วนใหญ่ในตลาดถืออยู่ณวันนั้นใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ ซึ่งวันนี้ VWAP ของ STA อยู่ที่ 20.102 บาท แต่พอถึงตอนสิ้นวัน ราคาปิดกลับหล่นลงมาอยู่ที่ 20.000 บาทท้วนครับ กลไกนี้ฉันพอจะเข้าใจเลยค่ะ ลองนึกภาพแบบนี้นะคะ สมมุติว่ามีห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเอาเสื้อรุ่นลิมิเต็ดมาวางขายตอนเช้า ครับ คนก็แห่กันไปแย่งซื้อที่ราคาเต็มเลย 20.102 บาท เพราะกลัวของหมด ข่าวก็บิวว่าเสื้อตัวนี้ดีมาก แรไอเทมสุด อือฮึ ๆ แต่พอตกเย็นห้างเดิมกลับเอาเสื้อตัวเดียวกันมาติดป้ายเซลล์ลดราคาเหลือ 20.000 บาทหน้าตาเฉยเลย โหยคนที่เพิ่งแย่งกันซื้อไปเมื่อเช้าคงรู้สึกแย่มากเลยนะฮะแบบนี้ ใช่ค่ะ ความรู้สึกแบบนี้แหละค่ะที่เป็นอันตราย เพราะเมื่อคนส่วนใหญ่ในตลาดพบว่าตัวเองขาดทุนทันที ตั้งแต่ยังไม่ทันข้ามวัน มันจะสร้างความกดดันทางจิตวิทยาค่ะ จริงครับ และอาจจะนำไปสู่สภาวะ Panic Cut Loss หรือการโยนทิ้งหนีตายตามกันมาในวันถัดไปได้ง่าย ๆ เลยนะคะ ถูกต้องครับ จิตวิทยาความกลัวเนี่ยมันทำงานเร็วกว่าความโลภเสมอครับ แล้วถ้าเราเอากลไกเนี้ยไปทาบกับทฤษฎีวงจรราคาของไวคอฟนะครับ ทฤษฎีไวคอฟที่แบ่งเป็น 4 ระยะใช่ไหมคะ ใช่ฮะ ที่แบ่งตลาดเป็น 4 ระยะคือ ระยะที่ 1 accumulation หรือช่วงสะสมของเงียบๆระยะที่ 2 markup คือช่วงไล่ราคาพร้อมข่าวดี ระยะที่ 3 distribution คือช่วงรินขาย และระยะที่ 4 markdown คือช่วงทุบราคาครับ แล้วตอนนี้ STA อยู่ในระยะไหนคะ ปัจจุบันระบบทั่วไปอาจจะมองว่า STA กำลังอยู่ในระยะที่ 2 คือ markup เป็นขาขึ้นสวยงามเลยครับ ก็ดูจากกราฟมันกำลังขึ้นนี่คะข่าวดีก็เยอะ แต่เมื่อเราเห็นกลไกของ Smart Money ที่แอบเทขายสุทธิอย่างหนักในช่วงนี้ มันทำให้เราต้องตั้งคำถามใหญ่ๆเลยครับว่า นี่พวกเขากำลังใช้ช่วง Markup ที่เต็มไปด้วยข่าวดี เพื่อใช้เป็นจังหวะ Distribution หรือรินขายให้รายย่อยเข้ามารับของแทนอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวนะคะ กลไกมันล้ำลึกมาก คือแทนที่เขาจะรอขายตอนราคาตก เขาใช้จังหวะที่แมงเม่ากำลังบินเข้าหาแสงไฟจากข่าวดีเนี่ยแหละ เพื่อกระจายของในมือออกไปโดยที่ไม่ทำให้ราคาเสียทรงใช่ไหมคะ ใช่ครับ เนียนระบายของออกไปเรื่อยๆ นี่มันหลุมพรางชัดๆเลยนะคะเนี่ย แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริง เราพอจะจับจังหวะเวลาได้ไหมคะ ข้อมูลรอบเวลาหรือว่าไซเคิลมันฟ้องอะไรเราบ้างคะ กลไกของไซเคิลเนี่ยมันเป็นตัวบอกความเหนื่อยล้าของเทรนด์ครับ ตอนนี้ระบบตรวจพบว่ารอบขาขึ้นของ STA ในรอบนี้ กินเวลาลากยาวมา 10 วันติดต่อกันแล้ว 10 วันก็ดูไม่นานเท่าไหร่นะคะ
แต่เมื่อเทียบกับสถิติย้อนหลังในอดีตนะครับรอบขาขึ้นเฉลี่ยของหุ้นตัวนี้มักจะจบลงที่ประมาณ 8.5 วันครับอ้าวแปลว่าอะไรคะตึงมากๆใกล้จะครบรอบและพร้อมที่จะหักหัวเปลี่ยนทิศทางได้ทุกเมื่อเลยครับแปลว่าวิ่งมาไกลเกินระยะทำการปกติแล้วถ้ามันหมดแรงและกลับตัวลงมาจริงๆมันจะเป็นการค่อยๆซึมลงหรือว่าร่วงลงมาแบบลิฟต์ขาดคะตรงนี้เราต้องใช้กลไกของ volatility หรือความผันผวนมาจับครับลองดูที่ค่า HV หรือ historical volatility นะครับปัจจุบันค่า HV เฉลี่ย 20 วันหรือ HV 20เนี่ยอยู่ที่ 39.7% 39.7% นี่ถือว่าสูงไหมคะถือว่ายังอยู่ในระดับต่ำครับคล้ายๆกับว่าถ้ามันลงมันก็น่าจะค่อยๆซึมลงมีเวลาให้ตั้งรับได้ครับอ๋อข้ออย่างชั่วหน่อยค่ะแต่นี่คือจุดสังเกตสำคัญที่ต้องระวังให้ดีครับเพราะระบบ HV Regime Detector ของเราเนี่ยตรวจพบความผิดปกติบางอย่างที่ซ่อนอยู่ครับความผิดปกติที่ว่ามันทำงานยังไงคะทำไมเราถึงชะล่าใจไม่ได้ล่ะคะเรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญตามมาครับกลไกของมันคือการเปรียบเทียบชีพจรระยะสั้นกับชีพจรระยะกลางครับให้ลองนึกว่า HV 20 หรือความพันผวนย้อนหลัง 20 วันเนี่ยคืออัตราการเต้นของหัวใจปกติของเราตอนพักผ่อนซึ่งอยู่ที่ 39.7% หัวใจเต้นปกติชิวแต่วันนี้ค่า HV3 หรือความผันผวนย้อนหลังแค่ 3 วันล่าสุดมันพุ่งทะลุขึ้นไปที่ 48.3% ครับเหมือนจู่ๆหัวใจก็เต้นรัวขึ้นมาอย่างกระทันหันๆโหขึ้นมาเยอะเลยนะคะเมื่อเอามาหารกันจะพบว่า HV3 สูงกว่า HV20 ถึง 1.22 เท่าครับระบบจึงประมวลผลและขึ้นสถานะเตือนเป็น expanding หรือสัญลักษณ์วงกลมสีส้มครับอธิบายแบบนี้เห็นภาพเลยค่ะเหมือนหนังสติ๊กที่กำลังถูกดึงให้ตรงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะใช่เลยครับมันหมายความว่าความผันผวนกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วภายใต้ผิวน้ำที่ดูนิ่งสงบครับถ้าสัดส่วนนี้ทะลุ 1.3 เท่าเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงซึ่งแปลว่าหนังสติ๊กพร้อมจะขาดหรือเกิดการเคลื่อนไหวของราคาที่รุนแรงและฉับพลันมากครับสถานการณ์ชักจะตึงเครียดแล้วนะคะเนี่ยเรามีรายใหญ่แอบขายในขณะที่กราฟบอกว่าเป็นขาขึ้นรอบเวลาก็วิ่งมาจนตึงแถมชีพจรความผันผวนก็เริ่มเต้นรัวยิ่งถ้าไปดูบริบทรอบๆอย่างเมฆอิชิโมกุคลาวซึ่งเป็นอินดิเคเตอร์ที่ใช้ประเมินแนวโน้มในอนาคตล่วงหน้า26วันเนี่ยมันก็พยากรณ์ล่วงหน้าไปแล้วว่าเป็นเมฆสีแดงหรือเมฆขาลงใช่ครับเมฆบอกขาลงชัดเจนโดยมีขอบเขตอยู่ที่ราคา 18.15 ถึง 18.5 บาทคือพอข้อมูลทุกอย่างมันชี้เป้าไปในทางเดียวกันแบบนี้คำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่ถือหุ้นอยู่หรือคนที่กำลังจะเข้าซื้อก็คือราคาตรงนี้มันจะยืนไหวไหมคะเพื่อตอบคำถามนั้นเราต้องดูกลไกของ Whole Score หรือคะแนนความอยู่รอดของราคาปัจจุบันครับคะแนนนี้เขาคิดมาจากไหนคะทางระบบเขาไม่ได้คิดขึ้นมาลอยๆนะครับแต่เป็นการวิเคราะห์ปัจจัย9ด้านรวมกันเช่นโมเมนตัมของราคาการกระจุกตัวของปริมาณการซื้อขายแล้วก็ทิศทางการไหลของเงินก้อนใหญ่ครับแล้วผลประเมินของ STA ออกมาเป็นยังไงคะผลประเมินออกมาว่า STA ได้คะแนนไป 60% ครับ 60% นี่คือคะแนนแบบคาบเส้นสุดๆเลยนะคะเนี่ยใช่ครับซึ่งความหมายของมันในทางปฏิบัติก็คือพอยืนได้นะแต่เต็มไปด้วยความลังเลและต้องระวังขั้นสุดครับแปลว่าตลาดยังเลือกทางไม่ขาดใช่ไหมคะลองอธิบายกลไกหน่อยได้ไหมคะว่าอะไรคือแรงที่ช่วยพยุงราคาเอาไว้และอะไรคือแรงที่คอยกดมันลงมาสมมุติว่าตอนนี้ประตูทางออกของงานปาร์ตี้มันแคบมากใครที่กำลังขวางประตูไว้ไม่ให้ราคาไหลลงไปคะกลุ่มคนที่ขวางประตูไว้หรือฝั่งปัจจัยหนุนเนี่ยคือกลุ่ม volume cluster ครับกองกำลังป้องกันข้อมูลชี้ว่ามีปริมาณการซื้อขายกระจุกตัวหนาแน่นมากๆที่โซนราคา 19.75 ถึง 20.25 บาทครับมีหุ้นกองอยู่ตรงนี้ถึง 16.3 ล้านหุ้นหรือคิดเป็น 66.5% ของทั้งวันเลยทีเดียวนะฮะโหเกินครึ่งของตลาดเลยนะคะใช่ครับในเชิงจิตวิทยาคนที่ซื้อตรงเนี้ยเขาจะไม่ยอมขายขาดทุนง่ายๆครับประวัติศาสตร์ก็บอกว่าเมื่อราคาลงมาแต่โซนนี้มันสามารถยืนอยู่ได้ถึง 83% เลยคือลงมาชนแล้วก็เด้งกลับไปคือทดสอบ60ครั้งยืนได้ถึง50ครั้งครับแถมยังมีแนวรับสำคัญที่ใกล้ๆคือ 19.75 บาทที่ในอดีตเคยทำหน้าที่เป็นเบาะรองรับเด้งกลับไปได้ถึง22ครั้งนี่คือกำแพงมนุษย์ที่หนามากๆเลยฮะโอเคค่ะ
นั่นคือฝั่งคนที่พยายามดันประตูไว้นะคะ แต่ฝั่งกองกำลังบุกหรือคนที่กำลังพยายามพังประตูเพื่อหนีออกไปล่ะคะ พวกเขามีน้ำหนักแค่ไหนคะ ฝั่งปัจจัยกดดันก็น่ากลัวไม่แพ้กันเลยครับ เพราะในโซนราคาเดียวกันนี้ แรงขายที่สาดใส่มันหนักหน่วงกว่าแรงซื้ออย่างเห็นได้ชัดเลยฮะ หนักกว่าเยอะไหมคะ มีคนขายใส่ถึง 11.3 ล้านหุ้นครับ ในขณะที่แรงซื้อพยุงไว้มีแค่ 5.0 ล้านหุ้น นอกเหนือจากนั้นราคาก็ปิดต่ำกว่าต้นทุนเฉลี่ยหรือ VWAP ไปแล้วอย่างที่บอกทำให้คนเริ่มใจเสีย แล้วก็รายใหญ่อีก ใช่ครับ ที่สำคัญที่สุดอย่างที่เราเจาะลึกกันไป Smart Money กำลังเทขายสุทธิอย่างชัดเจน ซึ่งถ้าคนกลุ่มนี้ยังไม่หยุดขาย ทุนหนาๆของพวกเขาก็พร้อมจะทะลวงกำแพงแนวรับของรายย่อยได้ทุกเมื่อเลยครับ ชัดเจนมากค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการแกะรอยข้อมูลทั้งหมดของ STA ในวันนี้เนี่ยมันสอนบทเรียนที่สำคัญมากเลยนะคะ ครับผม คือในโลกของการลงทุนเราจะหยุดอยู่แค่การอ่านพาดหัวข่าวไม่ได้ ข่าวดีและปัจจัยพื้นฐานที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นทรงราคายางในตลาดโลกรอบนี้ดูดี หรือว่าการมีบัตร VIP อย่างมาตรฐาน EUDR สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องจริงและเป็นความได้เปรียบทางธุรกิจของ STA ค่ะ ใช่ครับ พื้นฐานเขาดีจริง แต่ว่าเครื่องมืออย่าง Tick Intelligence ได้ช่วยลอกคราบหน้าฉากพวกนั้นออก และเปิดโลกให้เราเห็นกลไกของกระแสเงินจริงที่ซ่อนอยู่นะคะ การที่เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่า Smart Money กำลังใช้จังหวะข่าวดีพรางตัวเพื่อกระจายของแบบทฤษฎี Wyckoff ในระยะ Distribution อืม หรือว่าจะเป็นการเข้าใจกลไกของรอบเวลาไซโคและการจับสัญญาณชีพจรความผันผวนจากค่า HV สิ่งเหล่านี้ตั้งหากค่ะ ที่เป็นเข็มทิศของจริงที่จะช่วยให้นักลงทุนรายย่อยเอาตัวรอดจากการเป็นเหยื่อในตลาดที่ซับซ้อนนี้ได้ เป็นบทสรุปที่ครอบคลุมทุกมิติมากครับ คือการมีเครื่องมือที่สะท้อนกลไกความจริง ย่อมดีกว่าการเชื่อแค่สตอรี่ที่ถูกสร้างขึ้นมาครับ ใช่เลยค่ะ และก่อนที่เราจะจบการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้นะฮะ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นหนึ่งให้ทุกท่านลองนำกลับไปคบคิดต่อกันดูครับ ประเด็นอะไรคะ คือแบบนี้ฮะ ถ้า STA คือสุดยอดราชาแห่งการส่งออกยางที่มีระบบตรวจสอบย้อนกลับ EUDR ระดับโลกอย่างที่ทุกคนเชื่อกันจริงๆ เป็นธุรกิจที่คู่แข่งตามไม่ทัน และมีมูลค่าเพิ่มมหาศาลในระยะยาว ค่ะ แล้วทำไม Smart Money ถึงต้องอาศัยจังหวะที่ข่าวดีกำลังพีคสุดๆ และโบรกเกอร์กำลังเชียร์สุดเสียงแบบนี้ เพื่อทยอยรินขายหุ้นของตัวเองออกมาอย่างเงียบๆทางประตูหลังล่ะครับ น่าคิดนะคะ พวกเขากลุ่มนี้เป็นแค่นักเก็งกำไรที่อยากทำกำไรระยะสั้นตามรอบปกติ หรือจริงๆ แล้วพวกเขากำลังมองเห็นพายุทางเศรษฐกิจมหาภาค ลูกใหญ่ระดับโลกที่กำลังก่อตัวอยู่ไกล โห พายุเศรษฐกิจเลยเหรอคะ ๆ ครับ ซึ่งถ้าพายุลูกนั้นเคลื่อนตัวมาถึง มันอาจจะพัดทำลายกำลังซื้อจนราบคาบทำให้มาตรฐาน VIP หรือความได้เปรียบใดๆที่เคยมี กลายเป็นเรื่องที่ไม่มีความหมายอีกต่อไป นี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่คุณต้องไปตามหาคำตอบด้วยตัวเองต่อครับ โอ้โห เป็นการตั้งคำถามที่ดึงเรากลับมามองภาพใหญ่ได้คมมากเลยค่ะ ถ้าพายุลูกใหญ่มาจริงๆ บัตร VIP ก็อาจจะไม่ช่วยอะไรเลย เชื่อว่าวันนี้เราได้เปิดมุมมองใหม่ๆที่ลึกซึ้งกว่าเดิมเยอะมากเลยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางแกะรอยข้อมูลไปกับเราในวันนี้นะคะ ลองนำข้อมูลและวิธีคิดแบบกลไกเหล่านี้ไปปรับใช้กับการลงทุนของคุณดู แล้วคุณอาจจะมองกราฟแท่งเทียนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ